เคสวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยววันนี้คุยกันเรื่องของสารทดแทนความหวานนะคะวันนี้หมออยู่กับสวัสดีทุกท่าแพทนนะคะเดี๋ยวนะคะวันนี้แล้วก็คุยกันเรื่องอิง มีเสียงด้วยค่ะก็วันนี้พี่คุณหมอดวงกมลติดภารกิจนะคะแล้วก็พี่อ้อของเราก็ติดภารกิจเช่นกันนะคะวันนี้มี3 คนนะคะหมอกับอิงกับแพทค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ให้อิงช่วยเล่าเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก่อนสารทดแทนความหวานค่ะงั้นก็ให้แพทย์ไปพักก่อนแล้วกันนะคะ ได้ค่ะ เอาแพทย์มาทำไมคะแซวหมอก็พักด้วยดีไหมเนี่ยให้อิงเล่าค่ะสารทดแทนความหวานให้ฟังหน่อยค่ะค่ะก็คือหลายๆคนนะคะก็คือว่าอย่างผู้ป่วยโรคไตบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องการคุมน้ำตาลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเหมือนกับว่าพยายามไปหาทางเลือกอื่นก็เป็นพวกของสารให้ความหวานแทนน้ำตาลทีเนี้ยค่ะสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่มีอยู่ในท้องตลาดอะค่ะก็มีหลากหลายแบบค่ะก็คือถ้าสมมุติว่าแบ่งเป็นประเภทหลักๆก็คือจะแบ่งเป็น2 อย่างค่ะอย่างแรกก็คือชนิดที่ให้พลังงาน พวกของปนน้ำตาลที่ได้มาจากพวกของน้ำตาลผลไม้พวกฟรุกโตสมอนติทอลซอบิทอลซาลิทอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะเห็นอยู่ตามโฆษณาที่แบบใส่ในพวกของตัวของหมากฝรั่งหรืออะไรพวกนี้ค่ะพวกนี้จะคุ้นชื่อในกลุ่มหมากฝรั่งมากกว่าค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ให้พลังงานอยู่บ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานถ้าเกิดสมมติใช้ในกลุ่มนี้มากเนี่ยก็ได้รับพลังงานเหมือนเดิมค่ะผู้ป่วยที่ลดน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานกับผู้ป่วยที่ต้องการควบคุมน้ำหนักก็อาจจะไม่เหมาะในการใช้กลุ่มพวกนี้เท่าไหร่กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานค่ะกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานหรือให้พลังงานต่ำมากเช่นพวกของซูคราโรสหรือสเตเวียเนี่ยก็คือถ้าเราคุ้นชื่อแบบธรรมดาที่ชาวบ้านเรียกก็คือย่าหวานอันนี้ค่ะก็คือพวกนี้ไม่ให้เป็นพวกของแอสปาร์ตมหรือว่าเป็นพวกของแซคคารีนพวกนี้ค่ะเป็นเหมือนกับว่าหรือขันแซคคารีนหรือขันโทสกรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็เป็นสารให้ความหวานที่ไม่ได้ให้พลังงานเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกที่คนที่ต้องการคุมน้ำหนักหรือคุมเบาหวานเนี่ยก็สามารถเลือกใช้กลุ่มนี้ได้ค่ะแต่ถ้าตามท้องตลาดอะค่ะที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีพวกของขันทศกรซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ดีต่อร่างกายเราเพราะว่ามันก็เป็นวัตถุเจือปนอาหารที่เอ่อไม่ได้แนะนำให้ใช้อยู่แล้วแต่ว่าบางคนก็ใช้ในกลุ่มบางคนเขาก็จะมีแอบเติมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงไปเลยดีกว่าแล้วก็จะเป็นพวกของแอสปาร์ตมก็คือให้ความหวานเอ่อใกล้เคียงกับน้ำตาลมากที่สุดค่ะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดภาวะฟันผุแล้วก็ไม่ทำให้เกิดตัวของภาวะน้ำตาลในเลือดสูงด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคนเขาจะนิยมในการที่จะเอามาทำเป็นพวกของเครื่องดื่มพวกน้ำอัดลมที่เราจะเห็นอยู่ตามท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นพวกของสเตเวียที่เดี๋ยวนี้มันใช้กันมากก็คือย่าหวานอันนี้ก็จะมีทั้งเป็นสารสกัดทั้งรูปแบบผงบางคนก็จะใช้เป็นใบแต่ถ้าใบเนี่ยข้อจำกัดของมันก็คือมันจะมีกลิ่นของย่าหวานค่ะกลิ่นใบไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่มันก็อาจจะไม่ค่อยทำให้กลิ่นรสเนี่ยน่ารับประทานเท่าไหร่แต่ว่าความหวานเนี่ยก็คือจะให้ความหวานกับมากกว่าน้ำตาลปกติค่อนข้างมากเลยค่ะใส่แค่นิดเดียวเองแล้วก็แต่ว่าในเหมือนกับว่าในท้องตลาดค่ะจะมีทั้งแบบซองที่เป็นเกล็ดแล้วก็เป็นแบบน้ำที่สามารถเอามาเติมในพวกของเครื่องดื่มหรือพวกของอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นพวกของซาลิทอลก็จะเป็นกลุ่มน้ำตาลแอลกอฮอล์ที่เขาใช้กันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะใช้กับพวกของหมากฝรั่งพวกซาลิทอลพวกนี้ค่ะจะใช้กับพวกกลุ่มของหมากฝรั่งอะไรมากกว่าเอ่อตัวของน้ำตาลนะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใช้ทั่วไปเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันมี2 กลุ่มที่ให้พลังงานกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานเลยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าข้อเสียของทุกกลุ่มเลยเนี่ยก็คือมันให้ความหวานค่ะทีนี้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานที่ติดรสหวานนะคะจะเกิดปัญหาว่าถ้าเกิดสมมติใช้ไปเนี่ยมันจะการปรับพฤติกรรมอาจจะทำให้การปรับพฤติกรรมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เช่นพอเราคิดว่าเราติดหวานแต่ว่าโอเคเรามีทางเลือกอื่นเราก็ไม่เกิดการลดหวานหรือลดความหวานเกิดขึ้นนะคะพอมันไม่เกิดการลดความหวานเกิดขึ้นปุ๊บวันหนึ่งที่เราออกไปข้างนอกที่เราจะต้องไปใช้กับพวกของน้ำตาลปกติอะค่ะมันก็จะทำให้เราเคยชินกับรสหวานนั้นทำให้การลดน้ำตาลเป็นไปได้ยากมากกว่าการคุมน้ำตาลทำได้ยากมากกว่าอันนี้ก็คือการใช้พวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะเราใช้เพื่อช่วยให้การปรับลดทำง่ายขึ้นหรือใช้ในกลุ่มที่ว่าทานไม่ได้เลยหรือผู้ป่วยเบาหวานที่กำลังอยู่ในระหว่างปรับพฤติกรรมที่จะลดหวานอยู่อันนี้ค่ะก็เป็นตัวทางเลือกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทานแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าสารให้ความหวานบางอย่างค่ะมันจะมีข้อจำกัดเรื่องการใช้เช่น
บางอย่างอย่างแอสปาร์ตามอย่างเงี้ยค่ะโดนความร้อนได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะไปเติมลงไปในพวกของอาหารที่กำลังเดือดพล่านเลยอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดรสขมค่ะการใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยก็คือ ถ้าเราไปเลือกซื้อที่ไหนอะเราอาจจะต้องพลิกดูข้างหลังดูฉลากนิดนึงค่ะว่าสารอันเนี้ยข้อจำกัดในการใช้มีอะไรบ้างเพราะบางแบรนด์บางยี่ห้อบางสารเนี่ยค่ะเขาจะเขียนข้างหลังเลยว่าไม่เหมาะกับการใช้ในกับการปรุงอาหารในอุณหภูมิเดือดอุณหภูมิสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะโอเคโดยข้อบ่งชี้หรือว่าคำแนะนำที่สำหรับว่าใครบ้างที่เหมาะสำหรับอาหารกลุ่มนี้ก็น่าจะมีอยู่2กรณีไหมคะกรณีที่1ก็ ค่ะ คือเบาหวานกรณีที่2ก็ ค่ะ คือคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักมีกรณีอื่นไหมคะก็ เอ ประมาณนี้ ส่วนมากก็จะใช้กับคนที่จะใช้สองกลุ่มนี้มากกว่าค่ะกลุ่มที่แบบว่าอยู่ในพวกกลุ่มเบาหวานแล้วก็กลุ่มที่ควบคุมน้ำหนัก ส่วนกลุ่มอื่นจะใช้ก็แล้วแต่ค่ะบางคนก็จะเหมือนกับจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่เลยว่าแบบจะเลือกใช้ยังไง อือฮึซึ่งข้อดีอย่างที่อิงบอกก็คือว่าทั้ง2กลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ให้พลังงานกับไม่ให้พลังงานโดยกลุ่มที่ให้พลังงานเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าด้วยความหวานที่เท่ากันกับน้ำตาลที่เราทานเนี่ยก็ยังได้พลังงานน้อยกว่าถูกไหมคะใช่ค่ะแล้วก็มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราใช้กันทั่วไปอะค่ะก็จะเป็นพวกของน้ำผึ้งอันนี้ที่เราใช้กันนะคะก็คือจะเป็นน้ำผึ้งน้ำผึ้งก็คือจัดเป็นกลุ่มสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเหมือนกันเพราะว่าถ้าน้ำตาลในพวกนี้เราพูดถึงน้ำตาลทรายอะค่ะน้ำผึ้งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ว่าคนจะชอบมาใช้กันแต่ทีเนี้ยมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าน้ำผึ้งก็คือน้ำตาลเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใช้เข้าไปแล้วเป็นน้ำตาลเป็นสารเป็นน้ำตาลที่ให้พลังงานด้วยเพราะฉะนั้นในการใช้น้ำผึ้งเนี่ย เราก็ได้รับพลังงานแล้วก็ได้น้ำตาลเทียบเท่ากับการใช้น้ำตาลปกติเหมือนกันค่ะมันแค่ทดแทนกันแค่อาจจะปรับกลิ่นลดหรือทำให้รู้สึกสบายใจเพิ่มมากขึ้นหรือน้ำกระทั่งน้ำตาลปี๊บอะค่ะก็คือน้ำตาลเหมือนกันแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เขาใช้กันช่วงนี้คือกำลังคิดเลยหลาย ๆ ที่อาจจะแบบว่ามีงานวิจัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาสนับสนุนว่าแบบมันใช้ได้ก็คือปลอกหังกล้วยอะค่ะ หล่อฮังกล้วยก็เป็นสารให้ความหวานชนิดหนึ่งที่ว่าเขาจะเอามาใช้ในพวกเครื่องดื่มเหมือนกันหมอหายไป การที่เหมือนกับว่าน้ำผึ้งนะคะถึงแม้ว่าน้ำผึ้งเราจะบอกว่าเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่มาจากธรรมชาติใช่ไหมคะแต่ถ้าบริโภคมากเกินไปน้ำตาลทุกชนิดอะค่ะที่เป็นให้พลังงานเนี่ยอย่างน้ำผึ้งเนี่ยก็คือสามารถที่ทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระวังแล้วก็รวมถึงพวกของพอน้ำผึ้งเนี่ยมีสารประกอบเป็นพวกของน้ำตาลกลูโคสแล้วก็น้ำตาลฟรักโตสก็คือน้ำตาลธรรมชาติเราเนี่ยแหละค่ะก็คือทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือกลุ่มในพวกของน้ำเชื่อมพวกน้ำเชื่อมข้าวโพดค่ะพวกฟรุกโตสก็ทำให้เกาขึ้นได้เหมือนกันพวกนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันโอเคค่ะอิงเดี๋ยวนะเมื่อกี้หมอมีโพยโอเคคนไข้ไตที่เป็นเบาหวานหรือต้องการคุมน้ำหนักทานได้ไหมคะเราทานตัวไหนคะถ้าเป็นน้ำผึ้งก็คือทานได้เหมือนกันแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำผึ้งก็ทานได้น้ำตาลก็ทานได้แต่ว่าทานในปริมาณที่จำกัดอะค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าคือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลมันจะดีตรงที่ว่ามันไม่ให้พลังงานใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกสบายใจในการที่เรากินแล้วก็ไม่ทำให้น้ำตาลเราขึ้นแต่การปรับพฤติกรรมการที่จะลดน้ำตาลได้อย่างยั่งยืนที่สุดคือการปรับพฤติกรรมค่ะ ถ้ามันยังมีพฤติกรรมการติดหวานอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้การควบคุมน้ำตาลเราอะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือใช้เป็นตัวช่วยได้แต่ถ้าทดแทนเลยก็ไม่แนะนำให้ทดแทนแนะนำให้ปรับพฤติกรรมดีกว่าอือฮึค่ะพวกน้ำดื่มโคลาที่แบบไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทานได้แต่ว่าคำแนะนำก็อย่างที่บอกไปค่ะโอเคงั้นก็ค่ะเชิญแพทย์มาอีกทีหนึ่ง แพทย์มีอะไรเสริมไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวไปตอบคำถามที่จะเห็นบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือจริงๆช่วงเนี้ยจะมีการใช้หญ้าหวานเยอะแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ใช้หญ้าหวานในรูปแบบที่สกัดออกมาให้แล้วใช้หญ้าหวานที่มันแบบยังเป็นหญ้าอยู่อะค่ะยังเป็นต้นพืชอยู่แล้วก็เอามาต้มเป็นน้ำแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นผู้ป่วยไตเราต้องระวังในส่วนของโพแทสเซียมด้วยเช่นกันค่ะมีเหมือนกันมีเจอในคลินิกเหมือนกันก็คือต้มหญ้าหวานกินสดๆเลยโอเคก็เดี๋ยวไปตอบคำถามกันเถอะทุกคนอุ๊ยเดี๋ยวหมอจะต้องอันนี้อันนี้ฝากเด็กๆตอบกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวหมอไอ้นี่แป๊บหนึ่ง
จริงๆก็อย่างที่พี่อิงบอกอะค่ะเพราะว่าคือสารทดแทนความหวานหรือว่าน้ำตาลเทียมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีรสหวานที่แบบหวานมากกว่าน้ำตาลปกติ หวานติดลิ้นทำให้เราแบบติดหวานมากขึ้น ถ้ายิ่งเราใช้เยอะเราก็จะยิ่งชินกับความหวานอันนั้น แบบพอกินน้ำตาลธรรมชาติเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่หวานแหละกลับกลายเป็นว่าเมื่อไหร่ที่เลิกใช้น้ำตาลเทียม ไปกินน้ำตาลปกติก็ต้องทานน้ำตาลปกติมากขึ้น เพื่อที่จะให้ได้รสชาติเลเวลความหวานกับลิ้นเราที่สัมผัสที่เคยชินมาก่อนหน้านี้ ค่ะโอเคอันนี้นะคะท่านนี้นะคะบอกเป็นโรคไต GFR15 ทานแกงจืดเยื่อไผ่ได้ไหมครับทานได้ไหมคะอิงทานได้ไหมคะแกงจืดเยื่อไผ่ใช่ส้มไหมคะ แจ๋ว ระวังเรื่องเกลือค่ะ จริงๆทานได้ไหมก็คือทานได้ค่ะ แต่ว่าระวังเรื่องเกลือแล้วก็ถ้าทานเป็นในแนวรูปแบบของตุ๋นยาจีนหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะระวังเรื่องโพแทสเซียมอะค่ะเพราะว่าตุ๋นยาจีนก็จะใส่พวกเกากี้พวกอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องระวังเรื่องโพแทสเซียมเลยแต่ถ้าโพแทสเซียมไม่ได้สูงไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทานได้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวอิงเข้าLine Official ได้นะคะหมอจะตอบใน Line Official ขอถามใน Line Official ค่ะเดี๋ยวท่านนี้หมอถามแพทก่อนคุณอรุณีนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ ถามว่าตอนนี้เหลือเปอร์เซ็นต์ไตอยู่1%นะคะ ฟอกไตแล้วก็ฟอกมาบอกว่าตอนแรกบอกว่าเป็นไตเฉียบพลันนะคะ ตอนนี้ยังเดินไม่ได้ ฟอกมา1 เดือนถามว่ามีโอกาสจะเดินได้ไหมแล้วก็ฟอกไตอาทิตย์ละ2 ครั้ง ครั้งละ4 ชั่วโมงเอ่อเดี๋ยวก่อนนะคะ อันนี้น่าจะเป็น1 คำถาม อันนี้น่าจะถามแทนน้าถามแทนญาติ1 รอบก่อนในเคสเดียวกันค่ะงั้นอันนี้ถามหมอแล้วกันนะคะ ถามว่าจะเดินได้หรือเปล่า อันนี้หมอก็จะตอบว่าเอ่อตอบลำบาก เพราะว่ามันก็คงต้องขึ้นกับว่าที่เดินไม่ได้เพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลายแบบนะคะ อย่างเช่นบางเคสอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเคสที่ว่าอ่าเดินไม่ได้จากเจ็บป่วยไม่สบายชั่วคราวอย่างเงี้ยเนาะแบบติดเตียงมาพักหนึ่ง แล้วก็มีติดเชื้อรุนแรงประมาณนี้นะคะใส่ท่อช่วยหายใจสมมุติรุนแรงอย่างเงี้ยค่ะบางช่วงที่คนไข้การเป็นเยอะๆอาจจะนอนไม่ได้อาจจะเดินไม่ได้สักพักหนึ่งพอหลังจากนั้นก็มีการฟื้นฟูทำกายภาพทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะกลับมาเดินได้นะคะหรืออ่าบางท่านอย่างงี้ค่ะสมมุติเดินไม่ได้สมมุติถ้าเกิดสมมุติแรงๆเลยก็คือว่าเป็นเป็นพยาธิสภาพที่แบบว่าเป็นแล้วเป็นเลยเช่นเส้นเลือดสมองแล้วเป็นเยอะมากหรือว่าตัวไขสันหลังมีปัญหาอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้ตลอดแต่ว่าอันนี้ต้องถามคุณหมอที่ดูแลอะค่ะว่าสาเหตุเดินไม่ได้จากอะไรนะคะบางสาเหตุก็เป็นชั่วคราวบางสาเหตุก็เป็นแล้วเป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะท่านเดียวกันนะคะอันนี้ถามมาอีกรอบหนึ่งถามว่าเป็นไตเสื่อมนะคะ 3A จะทานรังนกได้ไหมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตถามแพทย์แล้วกันนะคะค่ะคือรังนกเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีการศึกษาอะไรที่บอกว่าจะมีปัญหากับไตโดยตรงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวรังนกเนี่ยแน่ๆคือเรารู้ว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยน้ำตาล เป็นสารอาหารที่จะได้จากการกินรังนกก็คือน้ำตาล แล้วเอ่อสิ่งที่จะตามมาก็คือถ้าเป็นเบาหวานอาจจะทำให้คุมน้ำตาลค่อนข้างยาก แล้วก็ถ้ามีปัญหากับยูริกสูง ก็อาจจะมีปัญหาคือยูริกก็ขึ้นได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าถามว่าจะมีโอกาสทำให้ไตแย่ลงโดยตรงไหมอันนี้ไม่มีข้อมูลในตรงนั้นค่ะอิงมีอะไรเสริมไหมคะ ไม่มีค่ะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะคุณสล็อตนะคะ อันนี้นาที14ท่านนี้ถามหมอว่าปรึกษาเรื่องบริจาคไตมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคไตระยะอะไร แต่ว่าเป็นไตเรื้อรังมาเอ่อกว่า2 ปีแล้วนะคะ ก็หมอก็จะตอบว่าเวลาเราจะคุยกันเรื่องบริจาคไตอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงว่าจะเป็นคนให้หรือจะเป็นคนรับหรืออย่างไรนะคะแต่ขั้นแรกก็คือว่าท่านก็ต้องทราบก่อนว่าไตข้างหนึ่งเนี่ยค่ะจะมีค่ามากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอ่อเขาเรียกว่าอนุญาตให้ผู้ป่วยบริจาคไตอันนี้จะหมายถึงมาบริจาคไตให้กับคนที่เขาเป็นไตระยะท้ายคือระยะ5เลยที่แบบว่า
ดูท่าแล้วจะชะลอไม่ไหวดูท่าแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ไตจะหายไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเขาเรียกบำบัดทดแทนทางไตเช่นจะต้องฟอกเลือดไตล้างไตในช่องท้องอะไรประมาณนี้นะคะเราค่อยแนะนำว่าญาติค่อยมาบริจาคไตนะคะในกรณีที่แบบว่าข้อมูลมีว่าเป็นไตเรื้อรังแล้วก็เป็นมา2 ปีอันนี้ไม่เพียงพอที่เราจะมาแนะนำกันว่าควรหรือไม่ควรจะต้องบริจาคไตนะคะเดี๋ยวไปท่านนี้นะคะคุณภูวรรณนาที15ฮะท่านนี้บอกว่าสาเหตุเกลือและโพแทสเซียมต่ำมีท่านนี้มีเป็นโรคที่เจอไม่บ่อยก็คือมีก้อนที่ต่อมหมวกไตแล้วก็ถามว่าจะรักษาอย่างไรนะคะมาดูแป๊บหนึ่งโพแทสเซียมต่ำอันนี้ต่ำจริงจังเลยตัวโรคจากต่อมหมวกไตจะเป็นแบบนี้เลยก็คือโพแทสเซียมจะต่ำแล้วก็ตัวค่าเลือดเป็นกรดเนี่ยค่ะจะไม่เป็นกรดนะคะจะเป็นด่างเลยตัวไบคาร์บอเนตที่หลายท่านถ้าเกิดฟังหลายๆเทปจะรู้นะคะตัวค่าเลือดเป็นกรดเนี่ยจะอยู่สักประมาณ22ถึง24ประมาณนี้นะคะแต่ในโรคที่มีโพแทสเซียมต่ำจากมีก้อนที่ต่อมหมวกไตเนี่ยลักษณะพวกนี้ก็คือจะเป็นด่างก็คือตัวค่าเลือดเป็นกรดเนี่ยนอกจากไม่22แล้วเกินไปเลยของท่านนี้นี่31เลยนะคะหมอถ้าเกิดถามว่าเบื้องต้นคุณหมอเขาจะรักษายังไงก็อันแรกก็ใช้คำว่าเขาจะมีการตรวจค่อนข้างจะหลายอย่างนะคะตรวจปัสสาวะก็มักจะต้องตรวจปัสสาวะเช็คเลือดกันพอสมควรนะคะรวมทั้งอาจจะมีการตรวจปัสสาวะ24ชั่วโมงแล้วก็เทสเลือดพิเศษเพื่อดูว่าโรคเนี้ยค่ะยืนยันว่าเป็นโรคนี้จริงหรือเปล่านะคะหลังจากทำเทสเสร็จก็จะมีการสแกนเขาเรียกสแกนตัวต่อมหมวกไตเพื่อจะดูว่ามีก้อนหรือเปล่านะคะโดยบางลักษณะก็จะเป็นก้อนบางลักษณะก็จะเป็นเหมือนกับว่ามีความผิดปกติที่ตัวต่อมหมวกไตแต่ไม่ได้เป็นก้อนนะคะถ้าคุณหมอเขาดูแล้วอ่าตัวสมมติว่าเป็นก้อนแล้วก็ก้อนนั้นแหละน่าจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้โพแทสเซียมต่ำค่ะคุณหมอเขาก็จะนัดโดยส่วนใหญ่นะคะมักจะเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นการนัดผ่าตัดก้อนนั้นออกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดตัดก้อนนั้นออกค่ะก็เป้าหมายของการรักษาก็คือรักษาเพื่อว่าเอาก้อนนี้ออกและพยาธิสภาพหมายถึงว่าตัวโรคจากตัวก้อนนี้เองทำให้มีโพแทสเซียมต่ำทำให้มีความดันสูงเพราะฉะนั้นคนไข้ก็มีโอกาสที่เอาก้อนออกปุ๊บก็โพแทสเซียมก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะไม่ต่ำแล้วแล้วก็ภาวะที่เลือดเป็นด่างที่หมอบอกก็จะไม่เป็นด่างแล้วและความดันก็จะไม่สูงแล้วนะคะก็คือทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ปกติจะยกเว้นก็ในกรณีที่ถ้าเกิดบางท่านนะคะไม่ได้เป็นความดันสูงจากตัวก้อนอย่างเดียวปรากฏว่าก้อนก็มีนะคะก้อนก็ผลิตฮอร์โมนทำให้ความดันขึ้นแล้วตัวท่านเองก็เป็นความดันจากตัวเองอีกอย่างเงี้ยค่ะบางทีเอาก้อนออกก็อาจจะหายแค่โพแทสเซียมกับเลือดเป็นด่างแต่ว่าความดันอาจจะยังหลงเหลืออยู่ก็ประมาณนี้นะคะไปต่อท่านนี้อันนี้คุณประเชิญโชคนะคะอันนี้ถามอิงก็แล้วกันนะคะ18อันนี้บอกว่าโรคไตนะคะทานกรดอะมิโนเสริมได้ไหมคะแล้วก็ถ้าทานจะมีอันตรายกับไตไหมนะคะกรดอะมิโน ไตเนี่ยไตระยะเท่าไหร่คะ ไม่บอกค่ะบอกมีข้อมูลแค่นี้ค่ะอะมิโนเสริม ก็จริงๆมันก็ถ้ากินข้าวได้ปกติอะค่ะกินอาหารได้ครบ5 หมู่ปกติเลยทานได้ปกติไม่ได้แบบว่ามีการแบบว่าความผิดปกติใดๆตับยังดีอยู่อะไรยังดีอยู่ก็ไม่คิดว่าจำเป็นจะต้องทานอะมิโนเสริมอะค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอเคคุณมีปัญหาเรื่องตับหรือว่าตับแบบย่อยโปรตีนได้ไม่ดีแล้ว หรือว่าแบบว่ามีโรคอื่นๆมาที่จะต้องได้รับการรักษาอะไรเงี้ยค่ะจะทานเสริมก็โอเคค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแค่ไตเฉยๆแล้วไม่ได้มีอะไรยังทานข้าวได้อร่อยกับการรับประทานอาหารอยู่ก็ไม่จำเป็นจะต้องรับประทานเพิ่มอะค่ะค่ะเขามีให้ข้อมูลมาว่าเห็นว่าแบบเขาโฆษณากันว่าอาจจะมีประโยชน์ของตัวกรดอะมิโนเสริมก็ตามคำแนะนำก็คือเราให้ทานเป็นอาหาร
ถ้าเกิดทานโปรตีนไม่พอก็ทานเสริม แต่ถ้าทานพอแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแพทย์ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ เผื่อบางคนที่เข้ามาแล้วเราไม่เข้าใจคำว่ากรดอะมิโนอะค่ะ คือจริงๆแล้วกรดอะมิโนเนี่ยก็คือมาจากโปรตีนนั่นแหละ ก็คือแหล่งของโปรตีนเรารู้เนาะเนื้อนมไข่อะไรต่างๆที่อันนี้คือเราเรียกว่าโปรตีน เวลาร่างกายเราย่อยโปรตีนออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้หน่วยอันนึงที่ชื่อว่ากรดอะมิโนซึ่งก็มาจากเรากินโปรตีนเข้าไปเราย่อยเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละทีเนี้ยกรดอะมิโนมันก็มีหลากหลายชนิดเลยที่หลังจากย่อยออกมาแล้วค่ะทีเนี้ยในท้องตลาดทุกวันเนี้ยมันก็จะมีกรดอะมิโนบางประเภทที่เขาเคลมว่าคุณสมบัติเนี่ยช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยค่ะก็จริงๆผลการศึกษาก็ยังไม่ได้คือฟันธงขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าคนไข้โรคไตเนี่ยอยากกินอ่ะคือกินได้ไหมกินได้แต่ว่าอย่าลืมว่ากรดอะมิโนอ่ะก็มาจากโปรตีนก็เหมือนเราทานโปรตีนนี่แหละถ้าสมมติว่าทานมากเกินไปก็มีโอกาสที่จะได้โปรตีนมากเกินไปเช่นกันเพราะว่ากรดอะมิโนมีทั้งในรูปแบบที่แบบอัดเม็ดมาแล้วก็แบบเป็นผงมีโอกาสที่จะได้โปรตีนเกินเช่นกันโดยเฉพาะถ้าอยู่ในระยะท้ายๆที่ถูกจำกัดโปรตีนถ้าทานมากเกินไปอันเนี้ยเหมือนได้ของเสียจากการกินโปรตีนที่เกินเช่นกันถ้าทานเกินปริมาณนะคะแต่จริงๆอ่ะอย่างที่มอร์นิ่งพี่อิงบอกเลยคือเราอ่ะอยากให้ทานให้เป็นอาหารในรูปแบบของอาหารจากธรรมชาตินี่แหละดีกว่าถ้ายังทานอาหารได้ปกติดีตับไม่มีปัญหาในการสร้างอะไรก็อย่างที่พี่อิงบอกอะค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณแพทนะคะ เดี๋ยวไปเคสต่อไปนะคะ อันนี้ที่21โอเค ก็ท่านนี้บอกว่าคุณเจ๊กนะคะ JECK หมอไม่รู้อ่านถูกเปล่า ค่ะ บอกว่าถามหมอนะคะว่าโปรตีนรั่วแล้วก็เม็ดเลือดแดงรั่วเป็นประมาณ6ปีแล้วไม่ได้ทานยาอะไรนะคะ คุณหมอนัดตรวจเลือด แล้วก็ตรวจปัสสาวะทุกๆ4เดือน แบบนี้เรียกว่าเป็นไตอักเสบเรื้อรังไหมนะคะ ก็จะตอบว่าเรียกนะคะ เรียก เพราะว่าเวลาเราเรียกไตเรื้อรังหมายถึงว่ามีหน้าที่หรือโครงสร้างการทำงานของไตที่ผิดปกตินะคะ เกิน3เดือนแล้วยังคงเขาเรียกว่าคงมีพยาธิสภาพของไตอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ทานยาอะไรแล้วก็ตาม แม้ว่าตัวโรคจะไม่แอคทีฟแล้วก็ตาม แต่ว่าเวลาเรียกเนี่ยเขาเรียกว่าความรุนแรงของไตเรื้อรังเองนั้นน่ะค่ะก็มีตั้งแต่เบาสุดเลยจนถึงแย่จนคล้ายๆกับว่าต้องไปฟอกต้องไปอะไรเนี่ยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นในกรณีนี้หมอก็คิดว่าก็เป็นกลุ่มที่เบาเบาสุดเลยนะคะ ก็จะขึ้นกับว่าโปรตีนรั่วเยอะไหมเม็ดเลือดแดงรั่วเยอะไหมความดันเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าโดยความรุนแรงก็คิดว่าไม่ได้เยอะนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ต่อไปคุณอั๋นเปล่าคะนาที23นี่หมออยากจะมีแอดมินมากเลยนะ ไม่มีทำเอง ทำเองค่ะทำเอง คุณอั๋นนะคะ ก็ถามว่าค่าไตนะคะ 4.8 ขึ้นลงมีการชะลอไหมคะท่านเนี่ยหมอแบบรู้สึกว่าน่าจะมีรายละเอียดในการแบบ ลองดูก็ได้ค่ะเคลียร์ติ หมอ นิน 4.8 ใช่คือไล่มาตั้งแต่เดือน10เนี่ย เดือน10ปีที่แล้ว เดือน12เดือน1แล้วก็เดือน2เนี่ย BUN ดูนิ่งๆ50 51 49 51อย่างเงี้ย แต่เครียตินินน่ะมาเรื่อยเลยกินมา 3.9 4.7 4.6 แล้วก็ 4.8 อันนี้คือข้อที่1ก็คือค่าไตดูเหมือนมันจะลดลงชัดเจน อือฮึ ข้อที่2ก็คือตัวค่าเลือดเป็นกรดอะค่ะ อันนี้ไม่ตัวค่าเลือดเป็นกรดไบคาร์บอเนต SCO3 เนี่ยค่ะ เหลืออยู่18เอง19 18อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ต้องไปดูตัวยา ส่วนใหญ่ถ้าเกิดดูประมาณนี้เราก็จะดูโซดามินท์พอหรือเปล่านะคะ โซดามินท์มักจะเป็นเม็ดขาวกลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะว่าพอไหมนะคะ แล้วฟ ก็ อสฟอรัสสูงด้วยค่ะ ฟอสฟอรัสแอบสูงนะคะ ทุกคนช่วยกันดูซิมีฟอสฟอรัสเกิน แต่ต้องดูเรื่องของการรับประทานโปรตีนด้วย หมอนะ เพราะว่า ใช่ ฟอสฟอ หม รั อ ส คิด ก็ ว่า ขึ้น หลักๆอยากดูสัดส่วนของอาหาร แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากอัลตราซาวด์ดูว่ามีอะไรไหม ความดันคุมได้ดีหรือเปล่า ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็จริงๆอะสมมุติว่าแม้ว่าจะเหลือเปอร์เซ็นต์ไตแค่เนี้ย แต่ว่าสมมุติว่าจากเดิมอะที่แบบสมมุติว่า
สัดส่วนของการทานอาหารเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อแล้วปรากฏว่ารู้สัดส่วนการทานอาหารแล้วทานอย่างเงี้ย แล้วคือเหมือนกับถามว่าตัวไตดีไหมมันไม่ดี แต่ถามว่าแย่จนแบบแย่ไปเลยไหมคือถ้าแย่ไปเลยเนี่ยควรจะขึ้นทั้งคู่ BUN ก็ขึ้น creatinine ก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แอบแบบ BUN คงที่ creatinine ขึ้นอย่างเดียวในลักษณะเนี้ยหมอก็แอบให้กำลังใจว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณหมอเขาแนะนำประมาณยังไงแต่ว่าถ้าเกิดทุกอย่างดีหมดอาการดีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะลองปรับการคุมอาหารไม่รู้ว่าจะพอทันไหมอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเราก็ข้ามกันไปซึ่งอาหารก็อย่างที่ทั้งแพททั้งอิงบอกเลยก็มีทั้งเรื่องของฟอสฟอรัสทั้งเรื่องของโปรตีนแต่จริงๆพอระยะนี้นี่เอ่อหมดเลยทุกอย่างต้องติวเข้มทั้งหมดค่ะ ใช่ อืม เพราะว่าโพแทสเซียมก็ค่อนไปทางสูงเหมือนกันคือต้องติวเข้มแบบหลายๆอย่าง ท่านนี้นะคะคุณอากิฟไว้เดี๋ยวหมอต้องไปก๊อปปี้อันนี้มา อ๋อ ก่อนเห็น มี ข้างล่างอยู่ค่ะ ที่ ค่ะ บอกอาหารเสริมใช่ไหมคะที่บอกว่าแม่ไตวายเฉียบพลันฟอกไตไป2 ครั้งเดือนมิถุนา64หลังจากออกจากโรงพยาบาล น้ำหนักลดลงจาก69เหลือ54ค่าไตประมาณ54แต่ทราบว่าต้องทานอาหารเสริมยี่ห้อไหนและแบบไหนดีครับอ่านให้ช่วยอ่าน ให้อิง เขา ตอ น่า บ จะ ค่ะอิงแพทค่ะ อ่ะ ขออภัย แพท ขออภัยแพทเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้แพทจะว่าอะไรนะคะ อ๋อแบบ อะไร ไม่ นะ แพทย์หมายถึงว่าเขาน่าจะหมายถึงอาหารทางการแพทย์นมทางการแพทย์อะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะ ก็ ฟอกไต2 ครั้ง จริงๆเดี๋ยวยี่ห้ออาหารเดี๋ยวเราพิมพ์ให้แล้วกันแต่ว่า ค่ะ โดยรายละเอียดของอาหารให้แพทก็ได้ค่ะแพทย์อธิบายให้ฟังหน่อ ค่ะ ยจ้ะ ก็จริงๆสำหรับคนไข้ที่ฟอกไตแล้วอะค่ะ คือมันมีได้2แบบเลยมันมีแบบฟอกแล้ว แต่ว่ายังคุมแร่ธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แร่ธาตุพวกนี้ยังโดดสูงอยู่ อาจจะต้องเน้นไปทางอาหารทางการแพทย์ที่เป็นสูตรของคนที่ล้างไตโดยเฉพาะ ซึ่งอันนั้นก็จะโปรตีนสูง แล้วก็คุมแร่ธาตุต่างๆ ไม่ค่อยสูงมากนัก แต่ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ยล้างไตแล้วสามารถแบบควบคุมแร่ธาตุได้ค่อนข้างดี ก็จะทานสูตรปกติที่เป็นสูตรเบาหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าสัดส่วนของโปรตีนในสูตรนมทางการแพทย์ที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็โปรตีนก็จะค่อนข้างสูงกว่าสูตรทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าได้แม้กระทั่งสูตรไหนก็ได้ แล้วซื้อเป็นแบบผงเวย์ผงโปรตีนมาเสริมเข้าไปอีกถ้าอยากได้โปรตีนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้รบกวนนิดนึงค่ะ ว่าเขาบอกเฉียบพลันฟอกไตไป2 ครั้ง แต่ตอนเนี้ยฟอกอยู่หรือเปล่า เฉียบพลัน ฟอกไตอยู่หรือเปล่า อันเนี้ยค่ะ ก็คือว่าสมมติว่าถ้าณตอนเนี้ยไม่ได้ฟอกแล้ว เหมือนกับก็เป็นผู้ป่วยระยะ54ค่าไต54ใช่ไหมคะ ก็คือก็กินทานเหมือนอาหารผู้ป่วยที่เป็นไตระยะ3ปกติทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าเกิดการฟอกขึ้น แต่ว่าไม่ได้ฟอกถาวรฟอกตลอดอะค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องทานอาหารเสริมก็ได้ เพราะว่ามันก็ไม่มีความเสี่ยงของการขาดสารอาหารจากการที่ว่าเข้าเครื่องฟอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแค่ตรงนั้นแล้วคือก็จบไปเพราะเราไม่ได้ฟอกถาวร แต่ตอนนี้ก็คือสมมุตินะตอนนี้ปัจจุบันถ้ากรณีที่คุณอากิฟอะค่ะพิมพ์มาว่าไตวายเฉียบพลันฟอกไตไป2 ครั้งเมื่อตอนมิถุนาแล้วตอนนี้น้ำหนักลงค่าไตตอนนี้54ถ้าอย่างกรณีของแพทก็คือแพทก็จะพูดในกรณีที่ว่าตอนนี้ยังฟอกอยู่ แต่ถ้าของอิงอิงจะของอิงก็จะอาจจะประมาณว่าถ้าณตอนนี้ไม่ได้ฟอกแล้วคุณก็รับประทานอาหารควบคุมโปรตีนไปเหมือนกับตอนที่เขาเรียกว่าเหมือนกับอาหารก่อนที่จะล้างไตค่ะเป็นอาหารไตปกติทั่วไปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่ ก็ จ คื ริ อง ๆ ทาน ถ้าได้ผลเลือดเราอาจจะตอบเรื่องสูตรนมอะไรอย่างเงี้ยได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอถามให้แล้วกันนะคะ ค่ะ สงสัยท่านนี้ขอบคุณครับมาแล้วแต่ไม่ยังไม่พิมพ์ตอบหมอมา ก็ถ้าเกิดฟังอยู่ก็ตอบมาหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะบอกถ้าอย่างงู้นแล้วยี่ห้อนี้แล้วถ้าอย่างนี้แล้วยี่ห้อนั้นสุดท้ายก็จะงงอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำถาม2ข้อนะคะ ข้อที่1ก็คือยังฟอกไตอยู่หรือไม่นะคะ แล้วก็ข้อที่2ก็คือมีผลเลือดหรือเปล่านะคะหมอขออนุญาตไปเคสอื่นบ้างนะคะ
เราไปไหนกันดีทุกคนช่วยกันหาหน่อยค่ะอืม หมอเจอแล้วคุณอรชรท่านได้เห็นไหมคะคุณอรชรฝากน้องๆอ่านก่อนแล้วกันเนอะนาที30โอเคเดี๋ยวนะคะ แพทย์อ่านให้นะคะ คนที่เป็นโรคไตระยะที่3สามารถดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นได้ไหมมะนาวสดคั้นเอง ดื่มทุกวันมะนาวประมาณ1 ลูกมีผลกับไตไหมคำถามแรกค่ะ ช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ ช่วงนี้มะนาวแพงแต่จริงๆแพทย์ไม่ในมุมมองของแพทย์คือแพทย์ไม่กลัวถ้าเกิดว่ามะนาวแค่1 ลูกกับน้ำอุ่น แต่ว่าเวลาเรากิน อันเนี้ยคือเราใส่เกลือไหมใส่น้ำตาลไหมอันนี้น่าจะแสลงกับไตมากกว่า โอเค คุณอรชรนะคะ เดี๋ยวหมอค่ะ ค่ะ แล้วก็คนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ เคยดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่นแล้ว อาการจามจากภูมิแพ้ดีขึ้น โอเคค่ะหมอจะบอกว่าคุณอรชรนะคะที่มีท่านหนึ่งต่อไปนะคะ ว่าสามารถทำได้อันนั้นพี่คุณหมอนกดวงกมลนะคะ คุณหมอไตนะคะ ก็ทำหน้าที่เป็นหมอ เพราะว่าหมอเข้าใจว่าเดี๋ยวพอพิมพ์ในไลน์ Official จะเป็นหมอไตให้คำตอบหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นแรงงานพี่นกดวงกมลไม่ใช่หมอ เครดิตพี่คุณหมอดวงกมลนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวแพทตอบให้แล้วนะคะไปเคสอื่นนะคะท่านนี้ค่ะ คุณวีรกุลนะคะโอเคเดี๋ยวให้ช่วยอ่านให้หน่อยนาที31ขอคำแนะนำเป็นไตระยะ4อยากได้สูตรอาหาร3 มื้อ1 วันสัก1 รอบอาทิตย์โอ้โหเลยนะ โอ้โหยากเลย เพราะว่าคือจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวไปรอดูแพทก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวแพทจะทำวัน แต่ไม่น่าจะได้หมดขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เหมือนแบบอันนี้จัดใหญ่เลยค่ะ ไม่ไหว ก็แต่เดี๋ยวแพทจะทำวันพุธใช่ไหมคะที่เราจะคุยกันเรื่องเมนูอาหารค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ฝากไปติดตามแพทกับหมอวันพุธที่จะถึง16นะคะ วันที่16บ่าย2ค่ะ ค่ะ คือจะสอนวิธีการคำนวณแบบคร่าวๆว่าดูยังไงว่าเราต้องกินเท่าไหร่ยังไงในต่อ1 วันนะคะ คือบางทีเนี่ยการที่บอกว่า1 คนควรจะกินเท่านี้มันไม่สามารถใช้กับคนทุกคนไงเพราะความต้องการของคน1 คนเนี่ยมันไม่เท่ากัน ถ้าแพทบอกไปสูตรหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะใช้ตามสูตรนี้ได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวสอนดีกว่าว่า คิดยังไงดูยังไงให้เหมาะสมกับตัวเองเดี๋ยววันพุธเนาะคืออีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือว่าแพทเทิร์นแบบเดิมกับแต่ละสภาวะเขาเรียกว่าไงแต่ละช่วงอะค่ะคือแม้คือคนเดียวกันเนี่ยค่ะ สมมุติว่าอย่างช่วงเนี้ยอิงไม่สบายอิงอัดโปรตีนกินโปรตีนเข้าไปปุ๊บอิงหาย แต่พอว่าในช่วงปัจจุบันเราอาจจะไม่ต้องกินโปรตีนหรือไม่ต้องกินวิตามินหรืออะไรเสริมก็ได้เพราะว่าร่างกายเราไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นนะคะอย่างกรณีผู้ป่วยโรคไตอย่างเงี้ยค่ะบางคนเนี่ยโพแทสเซียมช่วงนี้สูงช่วงนี้กินผลไม้เยอะโพแทสเซียมสูงช่วงนี้ก็ถูกงดผลไม้ไปก่อนมันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ป่วยโรคไตคนนี้จะต้องถูกงดผลไม้ไปตลอดระยะการรักษาของเขาอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาสามารถกินโพแทสเซียมก็ได้เพราะว่าช่วงนี้เหงื่อออกเยอะขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาสามารถทานได้เพราะฉะนั้นแพทเทิร์นนะคะที่มันยึดตายตัวอิงว่าไปดูคุณหมอกับแพทวันพุธนี้ดีกว่าค่ะมันจะได้เหมือนกับถูกว่าเลยว่าโอเคงั้นช่วงเนี้ยเราผลแลบเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็ควรจะปรับแพทเทิร์นที่เขาให้มาจะได้ถูกต้องด้วยเหมาะสมมากกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวหมอไปคุณปอจุดสุดเขตเนี่ยค่ะโอเคถามว่าท่านนี้บอกว่าเป็นไตระยะ5นะคะมีโอกาสหายไหมคะเป็นญาติทางแฟนโอเคก็อันนี้หมอตอบแล้วกันนะคะไตระยะ5ถ้าหมายถึงความหมายนี้จริงๆก็คือเป็นไตเรื้อรังแล้วก็เป็นระยะท้ายแล้วค่ะโดยความหมายของระยะนี้เราเรียกว่าไม่หายนะคะแต่ว่าจะใช้คำว่าแต่ก็มีวิธีการในการดูแลนะคะหมอก็มีหลายเคสของไตระยะ5ที่ก็ไม่ได้หายแต่ว่าก็สามารถที่จะประคับประคองรักษาระยะไตให้ประมาณเดิมได้นะคะแต่ก็จะมีบางท่านจริงๆที่พอเป็นระยะ5ปุ๊บแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ตอบสนองกับการรักษาการดำเนินโรค
เป็นมากขึ้นสุดท้ายก็ต้องไปใช้วิธีบำบัดทดแทนทางไตนะคะ กับมีอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องพูดหลายๆครั้งหลายๆรอบก็คือว่าในความระยะ5เนี่ยก็คือตัว GFR เนี่ยน้อยกว่า15นะคะ อันนี้มีบางท่านเข้าใจว่าตัวเองเป็นระยะ5แต่บางทีเป็นไตเฉียบพลันอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะมีโอกาสหายได้ต้องไปดูดีๆว่าในเคสที่ท่านจะถามเนี่ยค่ะสรุปว่าเป็นไตเฉียบพลันหรือว่าเป็นไตเรื้อรังนะคะ โดยความหมายที่เขียนว่าเป็นไตระยะ5เนี่ยถ้าเป็นความหมายโดยเขาเข้าใจกันทั่วๆไปเนี่ยก็จะหมายถึงเป็นไตเรื้อรังซึ่งความหมายของไตเรื้อรังแปลความว่าจะไม่ได้หายนะคะท่านต่อไปนะคะ คุณธวัชชัย นาทีที่35ท่านนี้ถามว่ามีอาการปวดแป๊บๆบริเวณท้องน้อยด้านขวาเยื้องมาบั้นเอวมีสิทธิ์เป็นโรคไตได้ไหมท้องน้อยขวาอุ๊ยระวังนี่เป็นตั้งแต่วันไหนเนี่ย ท้องน้อยขวาเนี่ยอันแรกต้องระวังก่อนปกติขวาล่างเวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยค่ะแบ่งสะดือเป็น4ส่วนงี้นะคะปื๊ดตรงเครื่องหมายบวกเนี่ยค่ะถ้าปวดขวาล่างตรงนั้นน่ะอันแรกเลยที่ต้องสงสัยก่อนคือไส้ติ่งนะคะยังไม่ได้นึกถึงไตนึกถึงไส้ติ่งก่อนแต่ว่าไส้ติ่งเนี่ยค่ะเป็นอาการที่แบบว่าถ้าเกิดยังไม่ได้รักษามันมักจะไม่ได้หายเองนะคะมีแต่ว่าชั่วโมงนี้ปวดถ้ายังอักเสบไปเรื่อยๆๆไม่ได้รักษาก็อักเสบเรื่อยๆๆจนไม่ไหวแล้วต้องมาโรงพยาบาลนะคะมีโอกาสได้ไหมที่ไส้ติ่งจะหายได้มีได้นะคะบางเคสที่แบบว่าภูมิคุ้มกันดีมากๆเนี่ยค่ะก็จะรักษาอาการอักเสบของตัวเองก็จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพังผืดหรืออะไรเงี้ยค่ะหุ่มๆๆๆจนแบบว่าการอักเสบค่อยๆห่อๆหายไปอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะคะแต่น้อยส่วนใหญ่ถ้าไม่มาก็จะแตกแล้วก็เกิดเรื่องนะคะอันนั้นคือข้อแรกเอ่อแต่ว่าท่านนี้นะคะเป็นท้องน้อยด้านขวาแล้วปรากฏเยื้องมาบั้นเอวเป็นได้ไหมส่วนใหญ่ที่ต้องระวังก็คือเป็นพวกนิ่วนะคะเป็นพวกนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ อันนี้เสริมนิดนึงค่ะจากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ เรื่องไส้ติ่งอักเสบแล้วก็หายเรีจยบร้อยไปแล้ว นเป็นพังผืดเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เอาอีกคือตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็คือมันอักเสบค่ะ แต่ก็อย่างที่คุณหมอบอกไปว่ามันอักเสบครั้งแรกก่อน แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คือคิดว่าแบบเด็กๆอะค่ะ ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอมาครั้งที่2ค่ะไส้ติ่งอักเสบรอบ2อะก็คืออาการก็คือเหมือนกับปวดท้องอาเจียนถ่ายคือทุกอย่างไอ้นี่หมดเลยค่ะ พอไปผ่าปุ๊บนี่ใช้เวลาผ่าตัดไส้ติ่งอะค่ะนานกว่าคนปกติ เพราะเขาบอกว่าเขาต้องเลาะผังผืดออกอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีอาการเนี่ยก็คือไปหาหมอก่อนดีกว่าค่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงการไอ้นี่อีกทีนึงเพราะว่าหมอพูดว่าวันนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมมติไปโรงพยาบาลช้าอีกนิดนึงก็คือต้องเปิดหน้าท้องไว้เพราะว่าไส้ติ่งมันอักเสบมากจนมันจะแตกแล้วอะค่ะเพราะด้วยความที่ว่ามันมีผังผืดรัดเอาไว้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้ามีอาการอ่ะก็ถ้าสงสัยว่าเป็นไส้ติ่งก็คือให้รีบไปพบแพทย์ดีกว่าค่ะอย่ารอให้มันเกิดผังผืดพุ่มมาไม่โอเคค่ะ อันนี้ใช่แล้วก็หลายๆครั้งไส้ติ่งมาด้วยอาการแบบท้องเสียอย่างเงี้ยมีบางทีแบบบางทีก็บอกหมอเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยบางทีตอนแรกปวดเป็นโรคกระเพาะก่อนปวดตรงลิ้นปี่ปวดไปปวดมาย้ายที่ปวดย้ายไปขวาล่างอันนั้นเป็นไส้ติ่งนะคะบางทีเข้าใจเป็นโรคกระเพาะค่ะมีคำถามเมื่อกี้ค่ะที่เห็นจากใน YouTube อะค่ะของคุณพรนะคะเอเชียเน็ตเขาถามว่าปัสสาวะขอโทษค่ะโรคโปรตีนรั่วต่างกับโรคไตอย่างไรครับ โรคโปรตีนรั่วต่างกับโรคไตอย่างไรใช้คำว่าโรคไตแปลความว่าโรคไตแปลความว่าโรคไตโรคไตแปลความว่าความผิดปกติใดๆที่เกี่ยวกับไตเรียกโรคไตทั้งหมดเลยโรคไตอาจจะผิดปกติได้หลายอย่างเช่นเอ่อมีหน้าที่หมายความว่าเจาะมาแล้วการทำงานของไตผิดปกติก็เรียกโรคไตมีเกลือแร่ผิดปกติแล้วมันยังไม่ดีขึ้นสักทีก็เรียกโรคไตมีอ่า โครงสร้างการทำงานของไตผิดปกติก็เรียกโรคไตไม่สามารถที่จะดูดกลับโปรตีนได้หมดทำให้โปรตีนหลุดมาในปัสสาวะก็เรียกโรคไตอันนี้เรียกโรคไตหมดเลยโรคไตเป็นอันใหญ่นะคะโปรตีนในปัสสาวะเป็นแค่1อันเล็กๆที่เกิดจากไตเกิดเรื่องนะคะซึ่งบางทีโปรตีนในปัสสาวะเนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าบางทีเป็นชั่วคราวอันนั้นไตอาจจะไม่เกิดเรื่องก็ได้แปลความว่าจริงๆโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนี่ยถ้าเป็นชั่วครั้งชั่วคราวนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้เป็นโรคไตก็ได้นะคะเดี๋ยวเราตอบคำถามในอันนี้ท่านนี้มั่งอันนี้หมอเขียนเองท่านนี้นะคะสวัสดีค่ะหมอสวัสดีทุกท่านก่อนแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะท่านนี้ตอบกันไปแล้ว
อือฮึไตไม่ว่าจะระยะใดๆอะค่ะจริงๆวิตามินกับอาหารเสริมไม่ค่อยอยากให้ทานเท่าไรโดยแนวโน้มของเราเนี่ยคือหมอเข้าใจมากๆว่าหลายๆท่านจะพยายามหาแบบว่าเอ่อมีอะไรเสริมไหมมีอะไรฟื้นฟูไหมอะไรอย่างเงี้ยคือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสิ่งที่เราต้องการคือประมาณนี้แล้วเราทานได้น้อยกว่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเสริมแค่มันพอดีได้แต่โดยแนวโน้มเนี่ยเราจะไม่ได้สามารถทานได้เท่าคนปกติอยู่แล้วเพราะว่าแนวโน้มการกรองของเสียการmetabolism แล้วร่างกายจะกระจัดไม่ออกอะเยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเสริมเข้าไปมันจะไม่ได้แค่นี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็จะทานพออยู่แล้วก็เสริมเข้าไปมันก็จะล้นพอล้นเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องเพราะฉะนั้นไม่ค่อยจะอยากให้ทานอะไรเสริมนี่ยิ่งถามว่าแบบวิตามินอะไรอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสมมุติถ้าอยากจะให้เสริมสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยถามหมอสั่งไหมอาหารทางการแพทย์ให้คนไข้อย่างเงี้ยสั่งนะคะแต่ว่าสั่งภายใต้หมอมีดูหมดทุกอย่างแล้วไงมีดูตั้งแต่แบบว่าคนไข้ผู้ชายผู้หญิงคนไข้น้ำหนักเท่าไรอายุเท่าไรโรคประจำตัวยังไงไตระยะไหนเกลือแร่เป็นยังไงน้ำหนักลดไปเท่าไรกินอาหารมื้อไหนไม่พอแค่ไหนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถึงเลือกยี่ห้อให้เพราะฉะใช่นั้นแล้ว คำถามในยาวขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่เพราะฉะค่ะ นั้นยิ้มเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นในลักษณะที่แบบว่าพิมพ์มาอย่างเงี้ยหมอก็เข้าใจบางท่านก็พยายามจะพิมพ์ยาวอะนะแต่มันก็ไม่ครบอยู่ดีแล้วเวลาจะตอบก็จะตอบลำบากแล้วแม้กระทั่งสิ่งที่หมอจะให้ไปเนี่ยบางทีสั่งไปนะสูตรนี้แม้กระทั่งแบบยี่ห้อนี้ด้วยซ้ำเอากล่องเนี่ยค่ะเขียนชื่อกล่องไปเลยค่ะไปซื้อนะคะพอนัดมาอีกรอบหนึ่งอะให้เปลี่ยนกล่องก็มีนะเพราะว่าผลเลือดเปลี่ยนใช่ไปเนาะให้เปลี่ยผลเลืนกล่องอดเปลี่ยนไปให้ลดปริมาณก็อืคือมปรับให้เรื่อยๆคืออืแบบอย่างที่พี่ม อิงบอกเลยคือ ไม่มีสูตรไหนที่ใช้วันนี้แล้วจะใช้ได้ตลอดชีวิตอืมก็เราไม่ได้แปลความว่าเรารักชอบหรือไม่รักชอบยี่ห้อไหนอะแต่ว่าเราก็ดูว่ายี่ห้อนั้นน่ะเขายี่ห้อนั้นสูตรนั้นเขาตรงกับสิ่งที่คนไข้เราจะต้องใช้ใช่ณช่วงเวลาใช่นั้นๆหรือใช่ไม่อย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะมีก็จะลำบากบางสูตรอะค่ะอืมคือถ้าทานไปอย่างมีเคยเจอที่จากส่วนตัวค่ะก็คือจะเคยเจอก็คือว่าเราอะเห็นว่าคนไข้อะเหมาะกับการทานอาหารสูตรเนี้ยอาหารประเภทเนี้ยมากก็คือปรึกษาหมอก็โอเคเห็นด้วยพอเห็นด้วยปุ๊บให้ไปสักพักหนึ่งคนไข้เริ่มมีเกลือแร่บางตัวที่มันผิดแปลกไปอะค่ะเขาก็หาสาเหตุว่ามาจากยาหรือมาจากอะไรสุดท้ายก็คือมาจากอาหารคนไข้ก็คือต้องปรับอีกอยู่ดีเพราะฉะนั้นเกิดพอย่าบอกว่าเนี่ยย่าคือซื้ออาหารเสริมยี่ห้อนี้ค่ะมาค่อนข้างเยอะแล้วขอปรับสูตรญาติก็อึ้งไปนิดนึงก็โอเคปรับพอปรับไปสักพักนึงพอเกลือแร่ทุกอย่างมันตกกลายเป็นว่าอ้าวเกลือแร่มันหายไปก็ต้องปรับขึ้นมาอีกหรือบางอันนะคะก็ต้องใช้2อันเนี่ยมาผสมกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเหมือนกับประมาณว่าพอถามเรื่องอาหารเสริมก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าอยู่ที่ว่านะตอนนี้สภาพร่างกายเราเป็นยังไงเกลือแร่เราเป็นยังไงแล้วก็ความต้องการหรือการสูญเสียหรือการทดแทนหรืออะไรเงี้ยค่ะมันเป็นยังไงขึ้นอยู่กับสภาวะนั้นๆจริงๆเพราะมันไม่มีสูตรที่เป็นแบบว่าโอ้สูตรมหัศจรรย์สามารถทำได้ทุกคนเหมือนกันหรือสูตรนี้ใช้ไปเลยตลอดชีวิตแล้วคุณจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วอันนี้ความละเอียดความจะบ่อยในการปรับอย่างเงี้ยไม่เท่าความยากคือไม่เท่ากันด้วยบางเคสอะนิ่งๆเลยแบบซื้อยี่ห้อเนี้ยยาวไปไม่เป็นไรบางเคสแบบยิ่งเป็นเคสที่แบบว่าเพิ่งจะเกิดเรื่องมาเช่นเคส ICU เคสอะไรอย่างเงี้ยที่บางทีให้อาหารไปปุ๊บพออีกไม่กี่วันเจาะเลือดมาต้องเปลี่ยนสูตรอาหารอย่างเงี้ยก็มีใช่ ท่านนี้อย่างที่ตอนนี้ดูอยู่มีเป็นญาติอะค่ะที่ดูเรื่องมะเร็งให้แกอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนเนี้ยก็คือให้กินไปสักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนสูตรใหม่อีกละเพราะว่าแกจะมีแอคทิวิตี้เพิ่มขึ้นมาหรือว่าแบบช่วงก่อนรับหลังก่อนหลังแอคทิวิตี้แกจะต้องทำยังไงหรือแบบตอนนี้มันไปถึงตรงนั้นแล้วก็ต้องเปลี่ยนคือมันอันเนี้ยค่ะด้วยความที่เป็นญาติก็คือเหมือนกับว่าเราดูค่อนข้างเร็วเพราะว่าแบบโอเคแหละมาปุ๊บเราก็ดูให้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเร็วแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้มีคนที่แบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรไม่ได้มีนักกำหนดฐานนั่งอยู่ข้างๆหรือว่าแบบไม่ได้มีคุณหมออะไรนั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราจะเลือกใช้อันใดอันหนึ่งเนี่ยก็คืออยากให้เป็นแพทย์สั่งหรือว่าให้เป็นผู้เชี่ยวชาญสั่งดีกว่าค่ะดีกว่าที่ว่าเราจะไปหาซื้อเองเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบางคนเป็นโรคไม่ใช่เป็นโรคเดียวค่ะเป็นหลายโรคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะมาสั่งจ่ายให้เขาอาจจะลืมคำนึงถึงข้อบางอย่างไปหรือว่าคาดไม่ถึงเรื่องบางอย่างไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเหมาะสมมากกว่าค่ะความยากอีกอันหนึ่งตรงที่ว่าฉลากข้างกล่องกับตัวของคนไข้บางคนอ่ะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมุติว่า
ผลิตภัณฑ์เนี้ยเขาออกแบบมาสำหรับแบบเนี้ยโดยส่วนใหญ่ก็จะสามารถที่จะใช้ได้จริงๆแต่ว่าจะมีบางเคสที่แบบดันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความยากในการที่แบบจะสบายใจในการที่แบบว่าหมอบอกไปเลยว่าแบบนี้แหละกินไอ้อย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้แบบนั้นอย่างเช่นง่ายๆเลยก็คือว่าสมมุติว่าเป็นอ่าเป็นฟอกไตอย่างเงี้ยค่ะฟอกไตส่วนใหญ่ก็ โพแทสเซียมจะค่อนสูงกัน ปรากฏก็จะมีบางเคสและหลายเคสพอโพสมแทสเซียมควรด้วยต่ต่ำอย่างเงี้ยก็แล้วไปกินของอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ตรงไงก็จะมีความยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นน่าจะต้องรู้ทั้งเป็นไตระยะไหนผลเลือดเป็นไงมีโรคร่วมไหมอย่างเงี้ยจะต้องรู้ละเอียดค่ะซึ่งในความรู้ที่เราพูดก็เหมือนวนไปวนมาวนมาวนไปอะหมอว่ามันไม่มีอะไรที่เหมือนกับจะสามารถแบบมาขอ1คำแล้วก็ได้ไปเลยอย่างงี้อันนั้นมันต้องเป็นการปรึกษารายบุคคลน่ะถ้าแม้กระทั่งรายปรึกษารายบุคคลก็ไม่ใช่ว่าปรึกษาทีเดียวเนาะมันก็มีบางเคสที่เวลาหมอปรึกษานักกำหนดอาหารเนี่ยเช่นคนไข้เขามาหาวันนี้แหละแล้วก็หมอดูแล้วอุ๊ยต้องคุยเรื่องอาหารหมอก็ส่งปรึกษาไปเสร็จปุ๊บก่อนกลับบ้านอ้าวไตดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ปรึกษาใหม่นะเพราะว่าก็จะกลับมามีอาหารกินได้อีกเพียบเลยไม่งั้นเดี๋ยวไม่ปรึกษานี่ เหลือกินได้เหลือนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ หรือแม้กระทั่งอ่าสมมุติว่ารอบนี้นะกินได้หลายอย่างเลยปรากฏไปหายตัวไปคนไข้หายตัวไปกลับมาอีกทีค่าไตแย่มีนั่นนู่นนี่ติวใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายครั้งหลายเคสเป็นแบบนี้ค่ะท่านนี้นะคะก้อน2เซนต่อหมวกไตเคยมีขาอ่อนแรงค่าโพแทสเซียมต่ำมาตลอดอุ๊ยอันนี้ต้องไปหาคุณหมออะค่ะว่ารักษายังไงอันเนี้ยจะเป็นลักษณะอีกอันหนึ่งไม่รู้เคสเดิมเปล่าที่หมอพูดไปตอนต้นรายการว่าเนี่ยจะมีก้อนเนี่ยที่ต่อมหมวกไตแล้วก็ตัวแขนขาอ่อนแรงจะเป็นจากการที่โพแทสเซียมต่ำนะคะแล้วก็ต่ำนี่จะต่ำจริงจังต่ำแบบว่าใช่ต่ำแบบลุกไม่ขึ้นเลยต่ำแบบว่าเขาเรียกอะไรนะนั่งยองก็ลุกไม่ค่อยขึ้นอย่างเงี้ยพวกเนี้ยรักษาแล้วส่วนใหญ่แล้วจะดีมากๆก็คือโพแทสเซียมก็จะดีขึ้นความดันก็จะแก้ไขได้ค่ะอือฮึ ท่านนี้นะคะผู้ชาย75ปีค่ะไม่เป็นเบาหวานนะคะเป็นโรคหัวใจนะคะเส้นเลือดหัวใจตัน3เส้นรักษาด้วยยาการคงที่แล้ว GFR 45ไม่คือวิตามินกับอาหารเสริมอะวิตามินหรือยาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางท่านน่ะอย่างเงี้ยบางทีคุณหมอให้วิตามินถามวิตามิน B ทานได้ไหมอย่างเงี้ยวิตามิน B มักจะทานได้แต่ว่าอยากให้แบบไม่มีอะไร แนะนำให้ไปซื้อทานเอเอองมีอะไรก็คือต้องไปบอกคุณหมอเขาก่อนน่ะไม่ได้จำเป็นว่าแบบว่าอย่างงี้เขาให้ยามาแล้วก็ต้องมาแบบถามคุณหมอเคสอื่นว่าแบบขอเพิ่มตัวนู้นตัวนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยหมอก็แนะนำว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยแล้วอยากจะทานอะสิ่งที่ทำก็คือไปถามคุณหมอที่ดูแลเลยว่าจะเพิ่มอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะอืมที่เราเจอบ่อยๆที่คลินิกเราอะค่ะคือส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนวซื้อมาทานเองแล้วมันไปทางแบบได้รับมากเกินไปแล้วอืเกิดมโทษที่ตามมาอย่างเงี้ยมากกว่าที่เราเจอบ่อยๆที่หน่วยไตเราอือฮึมักจะไปใช่ในทางที่ได้เยอะเกินแล้วเป็นผลกับไตในทางที่ไม่ดีคือถ้าอาหารเสริมถ้าเป็นแพทย์สั่งอะค่ะก็คือวิตามินหรืออาหารเสริมที่แพทย์สั่งอะค่ะก็คือเขาก็จะต้องพิจารณาจากตัวคนไข้แล้วค่ะเขาถึงจ่ายให้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปซื้อเองข้างนอกอะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเวลาเราไปเราก็ไม่ได้พกผลเลือดไปให้เขาดูทั้งแฟ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นแพทย์สั่งก็สบายใจได้ค่ะแต่ถ้าแพทย์ยังไม่สั่งให้เขาก็คงจะมีเหตุผลของเขาหรือว่าข้อจำกัดอื่นๆนะคะก็ไม่ต้องไปหาต้องถามทานเองก็น่าจะโอเคใช่ก็อาจจะหรือไม่ต้องถามต้องถามหรือว่ายังไง อืมหรือถ้าอยากทหมอเคยเจอานถ้าอยากทานก็ปรึกษาแพทย์เลยค่ะถ้าเจอแพทอืมย์ก็ปรึกษาแพทย์เลยอืม แพทย์เจ้าของไข้อะค่ะอืมหมอเคเขาจะได้ยเจอแบบคำตอบเราได้รื้อดูอย่างเงี้ยโอ้โฮยาแบบนั่งรื้อยาหน้ามืดเลยบางเคสแบบถามที่มาของยาอย่างเงี้ยแบบอันนี้ก็ซื้อเองอันนี้ก็ซื้อเองอันนี้ก็ซื้อเองเคยเจอเคสแบบว่าไปซื้อประมาณแบบซื้อแคลเซียมซื้อวิตามินดีอะไรอย่างเงี้ยทานเองแล้วเขาก็บอกว่าก็จะขอทานต่อ หมอก็แล้วก็จะประมาณว่าจะทานต่อแล้วก็ถามหมอว่าจะทานดีไหมอะไรเงี้ยหมอก็ถามว่าแล้วเขาเรียกข้อบ่งชี้คืออะไรคนไข้ก็บอกว่าก็ซื้อเองแต่ว่าทานอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหมอก็ตอบว่าอะไรรู้เปล่าคะหมอตอบว่าหมอไม่ตอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าหมอก็ไม่รู้นะว่าสรุปว่าเขามีข้อบ่งชี้เปล่าเกิดเขามีข้อบ่งชี้อยู่เช่นเขาอาจจะทำถูกสมมุตินะคะเขาทำถูกอย่างเงี้ยแล้วหมอไปหยุดของเขาอ้าวกลายเป็นอยู่ๆเขาดีของเขาอยู่แล้วเราไปหยุดหรือ
หมอก็จะตอบว่าอ้าวแล้วงั้นหมอบอกให้เขากินต่อเลยไหมหมอก็ไม่ตอบว่าหมอให้กินเขาต่อเพราะหมอก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเกลือแร่มันเกินไปแล้วเปล่าคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำของหมอก็ข้อหนึ่งหมอก็จะตอบว่าหมอไม่ตอบข้อสองก็คือว่าถ้าเกิดจะให้หมอตอบเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าหมอควรจะเช็คเพื่อจะยืนยันก่อนว่าอันนั้นนะคะมีข้อบ่งชี้หรือเปล่าเช่น ถ้าเกิดยาตัวที่เขาถามเป็นวิตามินดีเป็นแคลเซียมอย่างเงี้ยเราก็เช็คก่อนหมอก็จะเช็คอะไรเช็คระดับวิตามินดีเช็คระดับแคลเซียมเช็คระดับฟอสฟอรัสทั้งตอนนี้แล้วก็ขอย้อนไปดูของเก่าก่อนให้ยาก่อนเริ่มทานยาเป็นยังไงตอนนี้เป็นไงดูผลซีรีส์ของผลเลือดเนี่ยค่ะแล้วค่อยบอกอีกทีหนึ่งว่าสรุปจะให้ทานหรือไม่ให้ทานเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หมอใช้คำว่าหมอตอบให้ไม่ถูกเหมือนกันว่าจะไปทางไหนไปไม่ถูกแต่ว่าตัวผลเลือดเองนั้นนะคะจะสามารถที่จะเป็นแนวทางบอกได้ค่ะ คือวิตามินอาหารเสริมบางอย่างที่เขาขายกันนะคะมันก็จะมีแบบสองแบบอยู่ดีค่ะแบบที่ละลายน้ำกับละลายในไขมัน ทีเนี้ยอย่างที่ตัวที่ละลายในไขมันพวก ADEK อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือบางอย่างถ้าเราซื้อเสริมไปเราก็ต้องแน่ใจก่อนว่าเราขาดจริงๆเพราะบางพวกเนี้ยสะสมในร่างกายค่อนข้างเยอะอะค่ะอันนี้ก็จะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำถึงแม้ใครจะถามก็จะบอกว่าปรึกษาแพทย์เลยเพราะว่าบางคนเขาขาดวิตามินดีเขาได้รับเสริมจากแพทย์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังโอเคอยู่แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าที่เขาไปซื้อข้างนอกค่ะมันจะยังไงเพราะอย่างที่เจอมาล่าสุดก็คือเนี่ยค่ะด้วยความว่าเป็นโควิดกันเยอะใช่ไหมคะก็จะถูกแบบว่ามีตำรับยาแชร์มาให้กินวิตามินดีเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็คือถ้าอย่างคำแรกพอปุ๊บมาเนี่ยเราก็จะต้องนึกแล้วว่าวิตามินดีมันละลายในไขมันนะมันสะสมได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดกินเยอะไปมันก็ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือต้องดูก่อนว่านะตอนเนี้ยเราขาดอะไรจริงหรือเปล่าแล้ววิตามินอ่ะมันมีทั้งอย่างที่บอกค่ะ อย่างวิตามินบีละลายในตัวของในน้ำใช่ไหมคะนี่ก็เคยเจอประสบการณ์ส่วนตัวเลยค่ะช่วงนั้นขาดวิตามินบีก็คือทานไปก็ปัสสาวะปกติแต่พอช่วงไม่ขาดค่ะทานไปปุ๊บปัสสาวะอ่ะสีเปลี่ยนเลยค่ะสีแปลกแปลงไปเลยอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยก็คือเราขนาดว่าเอ้ยเราก็โอเคเราเริ่มไอ้นี่ละแสดงว่าฉันไม่ได้นี่ละขนาดนั้นละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วอย่างบางทีอะค่ะก็คือเหมือนกับประมาณว่าวิตามินอย่างที่บอกค่ะมันมีทั้งสองแบบละลายน้ำกับละลายในไขมัน ถ้าเราไม่มั่นใจก็คือรอปรึกษาหมอให้หมอเขาช่วยดูให้แล้วก็ถ้าเขาสั่งจ่ายมาเราค่อยไปซื้อก็ได้ค่ะมันก็ไม่ได้เหมือนกับว่ามันจะได้ปลอดภัยกับเรามากกว่าด้วยเพราะถามว่ารีบไหมก็ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรที่มันดูรีบเท่าไหร่นะคะทำไมอิงประสบการณ์เยอะล่ะค่ะคนรอบข้างเยอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าอย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าพอเวลาทำงานอยู่บางทีอะค่ะก็คืออย่างวิตามินบีอย่างเงี้ยค่ะก็คือช่วงนั้นขาดเพราะว่าพอไปตรวจมาก็คือขาดหมอก็เลยบอกว่างั้นก็กินจ่ายวิตามินบีไปทีเนี้ยวิตามินบีมันก็จะมีอิงเพิ่งทราบเมื่อก่อนเนี้ยว่าไม่ทราบเลยว่าวิตามินบีบางอันมันผสมยีสต์ซึ่งมันจะได้ดูดซึมได้ดีกว่าหรืออะไรได้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วคืออิงก็กินวิตามินบีอยู่ยี่ห้อนึงแล้วก็คือท้องเสีย ถ่ายท้องก็คือไม่ได้ดีขึ้นเลยพอไปวัดปุ๊บวิตามินบีก็ยังต่ำเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเขาก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนยี่ห้อให้เป็นเหมือนกับว่าให้มันมีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะก็จำไม่ได้ว่ามียีสต์หรือไม่มียีสต์เลยสักอย่างหนึ่งพอไปทานปุ๊บก็คือโอเคก็ดีขึ้นก็คือทานมอนิเตอร์ตัวเองมาเรื่อยๆจากหลังจากนั้นก็คือรอ follow up หมอไปไม่ได้ไปเจอหมอเพราะช่วงนั้นเรียนหนักอยู่ก็เลยพอมาดูก็คือสังเกตตัวเองค่ะอย่างที่บอกพอเวลาเรากินอะไรเข้าไปก็ต้องสังเกตตัวเองแล้วว่ามันประหลาดไหมเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าทานเข้าไปแล้วมันส่งผลอะไรกับเราหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างที่บอกคือไม่ได้เป็นคนที่ชอบทานวิตามินหรืออาหารเสริมอะไรอยู่แล้วถ้าในกรณีที่ไม่ขาดก็คือจะไม่ได้ทานอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าแบบกรณีที่ขาดก็คือโอเคใช้ตามที่แพทย์สั่งแต่จะนิสัยไม่ดีตรงชอบรอ follow up แพทย์เนี่ยแหละค่ะ ดูมองด้วยสายตา มีบ่อยที่แบบว่าหน้าตาสบายใจแล้วก็หนีเราไปอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวต เดี๋ อ ยว บ ใกล้ นี้ จะ ก่อน 1 ชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวหมอหนึ่งก็ใกล้จะแบบ ซินเดอเรลล่าจะต้องไป สวัสดีค่ะไตเป็นไตรั่วนะคะโปรตีนรั่ว 3.4 นะคะ โอกาสหายไหมตอนนี้ค่าไต 86กำลังจะกลับมารับประทานและจะกลับมาทานอาหารได้เหมือนคนปกติไหม ตอนนี้คุมอาหารจำกัดโปรตีนเดี๋ยวหมองงก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ คือว่าโปรตีนรั่วเนี่ย 3.4 เนี่ยหมอสมมุติก่อนแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ3.4 กรัมต่อวันหรือเปล่านะคะโอกาสหายไหมจริงๆถ้าเกิดเพิ่งจะเริ่มอย่างเงี้ยก็ทุกเคสแหละหมอก็จะหวังให้เขาดีที่สุดอะไรเงี้ยโอกาสหายได้ไหมไตรั่วปุ่มโปรตีนรั่วไตรั่วอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสหายได้แต่หมอขออนุญาตงงนิดนึงว่าจำกัดโปรตีนทำไม
ใช่ไหม ไม่ คะ คือ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไตถ้าเปอร์เซ็นต์ไต86 นะ ก็คือทานโปรตีนเกือบคือเหมือนคนปกติอะใช่ไหม ไม่ต้อง แพนคิด จำกัด ว่า โป เขา ร น่า ตีน จะ หรื เข้า ว่า ใจว่า ถ้าสมมุติว่า ค่ะ ทานโปรตีนแบบปกติอะ เหมือนทานเยอะก็จะรั่วเยอะ จริง ๆ คือถ้าถามว่า ทานแบบ อืม เยอะ ๆ ๆ เกินปกติมันจะรั่วเยอะขึ้นไหม อืม อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่มันจะ อื รั่วขึ้นเย ม อะ แต่ว่า อย่างเคสรั่ว อย่างเงี้ย เราไม่ได้ให้จำกัดโปรตีนเหมือนเป็นแบบโรค อื ไต ม ระยะท้าย ๆ เราทานโปรตีนในปริมาณปกติเหมือนคนทั่วไปน่ะค่ะ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนัก อืม ตัวที่ควรจะเป็นต่อวัน อือฮึ แล้วก็จริง ๆ คุมอาหารน่ะ แล้วน้ำหนักลดอาจจะส่วนหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช่เพราะว่าคุมโปรตีนอย่างเดียวหรือเปล่า คือเหมือนแบบคำว่าคุมอาหารน่ะกลายเป็นว่า คือเราทานทุกอย่างอะน้อยไปหมด หรืออีกอันหนึ่งต้องดูว่าไอ้ที่น้ำหนักลดเนี่ย ก็คือว่าบวมลดลงหรือเปล่า อันนั้นคือดีหรือเปล่า เพราะว่าถ้าตัวใหญ่ ๆ เลย หมอเคยเจอแบบว่า เราก็ลงได้ทีเป็น 10 โลนะ ไอ้อย่างนั้นก็ไม่ต้องตกใจ ก็คือถ้าเกิดอาการบวมมันลดลงอะ ก็จะแข็งแรงขึ้น อย่างเงี้ยต้องไปดู อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าน้ำหนัก แต่ ลง อั เย อัน อะ ดับ มา แร ก ก ก็ ก็ จะ คื เป็ อน อัน บ นี้ วม จะไม่จำกัดโปรตีนแบบนอ้ือย ม ๆ แบบไม่ทานเลยนะคะ คือทานได้ปริมาณเหมือนคนปกติทั่วไปเนาะ 0.8 กรัมถึง 1 กรัม ต่อน้ำหนักตัวที่ควรจะเป็นต่อวัน อีกอย่างหนึ่งคือถ้าจำกัดโปรตีนน่ะค่ะ แน่นอนว่าโปรตีนเป็นสารอาหารให้พลังงานค่ะ พลังงานก็จะน้อยลงไปด้วย ทีนี้พลังงานน้อยลง ก็คือน้ำหนักอาจจะ 1 ก็คืออาจจะลด อาการมวลน้ำอาจจะลดลง 2 คือพลังงานอาจจะไม่พอก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปดู กินอ ป ย่า ัจ ง จั อื่ ย น ราย น้อย อื่น ตา ด้ ม วย ไปด้วย อย่างเงี้ย ใช่ เพ โอ ราะ เค ว่าด้วยความที่ค่ว่าะ จำกัดโปรตีนไปแล้ว อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวหมออาจจะต้องขอ จบไลฟ์แล้ว เผอิญจะโดนตามแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วก็ ท่านใดยังไม่ได้ตอบขออภัยจริง ๆ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะค่อยเจอกันใหม่นะคะ รอบหน้าเดี๋ยวเจอหมอกับแพทย์ วันพุธบ่าย 2 ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์พี่อ้อน่าจะกลับมาแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกัน วันนี้ใครจะติดตามพี่อ้อไปได้นะคะ พี่อ้อเราไป พี่ใหญ่เราไปนี่เลย ไปทำส ส วย มา อยู่ คมโรคไต ค่ะ พี่อ้อไปเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไปเป็นแขกรับเชิญอยู่สมาคมโรคไตนะคะ ท่านใด ไปติดตามพี่อ้อได้นะคะ ในเฟซบุ๊กสมาคม ค่ะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณแพทย์ ขอบคุณอิงมากนะคะ จ้ะ สวัสดีค่ะ